สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือพายุโมลาเบนะครับกรุงเทพมหานครเช้านี้นะครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับฤทธิ์พายุโมลาเบนะครับปกคลุมทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับพายุลูกนี้จับตาดูให้ดีนะครับอาจจะนำความเสียหายมาสู่พี่น้องประชาชนคนทำเกษตรทำนาได้นะครับเพราะว่าฤดูนี้ข้าวกำลังออกรวงนะครับถ้าตกหนักๆหลายวันนี้ข้าวเน่าเลยนะครับนี่คือพายุโมลาเบนะครับเช้านี้กรุงเทพมหานครนะครับลงเม็ดอย่างหนักเลยครับไม่มีใครรับสายฝนนะครับเทลงมาอีกแล้วครับลงเม็ดหนักๆลงเม็ดทีๆเลย